สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่พายุเข้านิวยอร์กนะคะ Winter Snowstorm แล้วก็หิมะตกหนักมากแล้วก็หนาวก็อาจจะไม่หนักเท่าปีที่แล้วปีที่แล้วหนักกว่านี้เยอะตอนนี้ปากแข็งแล้วพูดจะแปลกๆนิดนึงว่าปากเริ่มแข็งหนาวมากค่ะไปดูหิมะลมแรงมากจะปลิวแล้ว